ต่อจากนี้ไปเป็นการตอบปัญหาให้แก่นักศึกษาจากประเทศฝรั่งเศสโดยพ่อท่านสมณโพธิอารักษ์ประจำวันที่11สิงหาคม2536ที่พุทธสถานปฐมโศกเขาท่านได้ติดตามฟังได้ณบัดนี้มาที่นี่ก็ นายบอกใคร ส่วนมากเป็นนักศึกษาของฝรั่ง บอก เศ ใคร สถ้าท่านแนะนำนิดหน่อยคือหมายความว่าของที่นี่การไปมาแบบเล็กน้อยความเป็นมาใช่ของกลุ่มปฐมโศกของปฐมโศกเลย ครับ กลุ่มพวกปฐมโศกนี่เป็นพวกกลุ่มที่ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมะของศาสนาที่เอาจริงเอาจังนะ Donc ce que je lui ai demandé donc de préciser un peu le but et donc ce qui est vraiment spécifique au groupe ici. Alors ce qu'il dit, c'est que le groupe ici, donc c'est vraiment un groupe qui a choisi de vivre le bouddhisme à fond, de vivre dans vraiment ce qui est radical, de façon radicale le bouddhisme. เพราะฉะนั้นเมื่อเราปฏิบัติศาสนาหรือปฏิบัติธรรมะจริงๆการเป็นอยู่ของพวกเราจึงเป็นอยู่อย่างที่มีเศรษฐศาสตร์อย่างพุทธเพราะเราปฏิบัติศาสนาพุทธ Et donc il dit, puisque nous avons choisi de vivre le bouddhisme de façon radicale, c'est pour ça qu'il a fallu prendre une façon de vivre qui est peut-être différente des autres. เพราะฉะนั้นเศรษฐศาสตร์ก็เป็นเศรษฐศาสตร์แบบพุทธรัฐศาสตร์ก็เป็นรัฐศาสตร์แบบพุทธสังคมเป็นอยู่กันก็เป็นอยู่อย่างพุทธสังคมศาสตร์ก็เป็นสังคมศาสตร์อย่างพุทธ Et il dit que donc la vie ici, que ce soit tout ce qui fait un peu la vie, donc est vraiment marqué par le bouddhisme. Que ce soit, donc il utilise des mots très forts, donc il dit que ce soit donc l'option politique, l'option économique, l'option donc vraiment du groupe, du village, tout est basé sur le bouddhisme. เพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาที่นี่ถึงจะเห็นได้ว่าความเป็นอยู่ของที่นี่เนี่ยเศรษฐกิจก็เป็นอย่างนี้แหละนี่แหละเรียกว่าเศรษฐกิจอย่างพุทธรัฐศาสตร์หรือรัฐกิจนะในระบบการเป็นอยู่อย่างเป็นรัฐศาสตร์รัฐกิจก็เป็นอาจารย์เข้าใจนะคำว่ารัฐศาสตร์รัฐกิจก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นอย่างที่เราเห็นเนี่ยจะได้เห็นกันว่าเป็นยังไงซึ่งจะอธิบายก็คงจะยาวมีนัยยะมีรายละเอียดอีกเยอะเพราะฉะนั้นสังคมศาสตร์ก็คือสังคมคนกลุ่มนี้เป็นอย่างนี้แหละนี่เราแน่ใจว่าพุทธสอนให้สังคมมนุษย์ให้มนุษย์อยู่กันอย่างนี้ Donc il insiste beaucoup pour dire que c'est vraiment donc une application donc du message de Bouddha, donc qui est quelque chose qui est mis en pratique ici. Donc il insiste très fort pour dire que ce n'est pas quelque chose d'inventé, quoi. C'est vraiment une application de ce qui est le vrai bouddhisme. เพราะฉะนั้นการเป็นอยู่อย่างประชาธิปไตยก็ประชาธิปไตยแบบพุทธอย่างนี้แหละ Et il dit même au niveau, il dit par exemple, ici on vit une démocratie, mais c'est aussi une démocratie de style ou de manière bouddhiste. อย่างที่เรามีความเป็นอยู่มีพฤติกรรมมีความหมายความเข้าใจที่เราจะใช้กันแล้วก็ใช้กันอย่างนี้ประชาธิปไตยของเราก็ใช้ประชาธิปไตยเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้ Parce qu'il dit c'est une démocratie qui sera peut-être différente ailleurs puisque c'est une démocratie dans une fraternité où tout le monde est frère. สังคมเราจึงเป็นสังคมพุทธที่มีความเป็นพี่น้องมากมีความเป็นพี่เป็นน้องกันมาก Et il dit que cette fraternité donc se retrouvera donc dans le village entre les laïcs et les bonzes, les moines.
คือแม้แต่เศรษฐกิจก็เป็นเศรษฐกิจอย่างพี่น้องคือแบ่งกันแจกกันเหมือนกับเงินรวมๆกันเป็นของที่ช่วยกันทำช่วยกันหาช่วยกันใช้อย่างรักที่จะรักษาดูแลกัน Et il dit au niveau économique, donc tout est mis en commun. Et donc dans le village, et les bons, donc tout le monde s'entraide, vit ensemble et met tout ce qu'on a en commun. เพราะฉะนั้นเข้าของเงินทองที่เราร่วมกันสร้างขึ้นมาจึงไม่แย่งกันแต่จะเอามารวมกันแล้วก็แบ่งกันใช้อย่างพี่อย่างน้อง Et c'est pour ça donc en principe il n'y a aucun problème au niveau argent puisque celui qui a de l'argent il l'amène c'est pour le groupe. เศรษฐกิจก็เป็นอย่างนั้นแม้แต่รัฐกิจหรือรัฐศาสตร์ก็เป็นการอยู่กันอย่างปรึกษาหารือกันช่วยกันคิดช่วยกันอ่านช่วยกันตัดสินช่วยกันตกลงไม่ได้เห็นแก่ตัวกันแต่เห็นแก่ความเป็นอยู่สุขรวมๆกัน Et l'autorité, même si lui représente l'autorité, mais c'est une autorité donc qui tient compte donc de désir enfin de chacun. นี่คือเป็นแนวคิดง่ายๆที่อธิบายสู่ฟังได้เบื้องต้น Donc il dit, enfin c'est ça un peu donc l'optique de vie de ce groupe que vous avez ici. นี่คือพวกชาวปฐมโศกเป็นอย่างนี้พวกชาวโศกเป็นอย่างนี้ Est-ce que vous avez des questions particulières? Oui, vas-y. Ouais. Tu peux prendre le micro, le dire en français pour que tout le monde comprenne. Quel est le rôle du maître par rapport aux disciples? อยากจะถามบทบาทของท่านต่อหมายความว่าต่อผู้กับสาวกหรือกับคนที่ตาม บทบาทของอาตมา บทบาทของอาจารย์ครับ อาตมาก็เป็นผู้ที่บอกแนะทฤษฎีแนะนำวิธีการอธิบายความจริงความหมายแล้วก็พากันประพฤติปฏิบัติ Donc le maître c'est celui qui éclaire ses disciples et qui montre le chemin. Donc enfin c'est ça un peu les mots qu'il a employés. แล้วก็เป็นการสั่งสอนด้วยหรือเปล่าครับ สั่งสอนด้วยนำพาปฏิบัติด้วยตัวเองก็ต้องทำให้ได้ก่อน Donc il dit bien sûr donc d'abord il y a un exemple de lui-même, un enseignement par l'exemple, et il y a aussi donc par exemple le matin quand il y a il fait un long sermon etc. chaque jour. ตัวเองทำให้ได้ก่อนพิสูจน์ความจริงนั้นก่อนว่าดีจริงได้จริงแล้วเราจึงมาสอนมาแนะนำแล้วก็ให้พิสูจน์ให้ปฏิบัติพิสูจน์ Donc c'est essentiel d'abord de le vivre d'abord avant de pouvoir guider d'autres. ใช้ไมโครโฟน อยากทราบว่าวันหนึ่งหมายความว่าตั้งแต่เช้าถึงเย็นพระจะทำอะไรบ้างครับ พระก็ปฏิบัติประพฤติอบรมตนอบรมตนก็พระนี่ในฐานะที่เป็นผู้ที่พระนี่คือผู้ฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติทางเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจได้ดีสุดแล้วคือเป็นคนไม่มีของตนเลยนี่คือเศรษฐกิจที่สูงสุดครับแต่ก็ถามว่าสมมติว่าวันหนึ่งตั้งแต่เช้าถึงเย็นนั่นแหละก็จะเป็นผู้ที่สูงสุดก่อนแล้วก็นำพาแล้วก็จะสอนพระคือผู้ที่จะได้สอบได้มาก่อนแล้วมานำพาสอนแล้วถึงจะ มีบทแต่ละวันไปก็คือตั้งแต่สอนและก็พาทำไปซึ่งก็มีตารางสอนเหมือนกันตั้งแต่เช้าอันนั้นเป็นกิจวัตรถ้าที่ถามอยากจะทราบกิจวัตรก่อนนะเป็นกิจวัตรครับตื่นเช้า 3:30 พระก็ลงมาอย่างเงี้ยลงศาลา Donc une journée, enfin concrètement, donc il y a eu beaucoup d'autres explications, mais concrètement une journée commence à 3h30 du matin.
Donc c'est à 3h30 du matin que les bons se réunissent ici. ตีสามครึ่งลงสลาก็พวกเราก็ลงมาหมดนั่นแหละใครพวกคารวาสก็มาด้วยก็มาลงสลาอย่างเงี้ยแต่มากกว่านี้นะตอนเช้าตีสามครึ่งจะมากกว่านี้แล้วก็สวดมนต์แล้วก็สอน Et donc, en fait, il n'y a pas que les bonzes, parce que moi j'ai dit que les bonzes, en fait, tous les laïcs aussi. Et donc maintenant, il y en a relativement peu qui sont là, mais donc le matin, tout le monde est là. Et donc c'est pour la prière et l'enseignement. สอนหรือบรรยายนะเลคเชอร์ไปจนถึง5:15 Donc c'est un enseignement qui va durer donc jusqu'à 5h15. ไปถึง5:15ก็หยุดก็พักคารวาสก็ไปทำงานไปทำงานที่ตัวเองมีคนที่จะไปทำอาหารก็ไปทำอาหารคนไปทำงานอื่นก็ไปทำงานอื่นพระก็ออกไปบิณฑบาต Et alors après donc 5h15 donc les bonzes donc vont sortir pour les offrandes donc pour faire la quête donc dans le village ils vont très loin puisqu'ils vont jusqu'en ville et les laïcs donc chacun fait donc suivant ses responsabilités ceux qui ont la cuisine donc ils s'occupent de la cuisine les autres commencent à assurer leurs responsabilités. บิณฑบาตกลับมาแล้วก็ถึงเวลา8:45ก็ขอระฆังรวมกันที่นี่อีก Et c'est à 8h45 donc un peu avant 9h qu'il y a la cloche qui sonne que tout le monde enfin que au moins les bons se retrouvent ici de nouveau. รวมกันที่นี่ก็เพื่อที่จะทานอาหารนี่แหละก็อย่างเนี้ยเพื่อที่จะทานอาหารแต่มีเรื่องที่จะพูดอะไรกันก่อนก็พูดหรือจะสอนกันอีกทีนึงก็สอนหรือว่าบรรยายเลคเชอร์กันอีกทีนึง Et alors donc alors à 9h donc en principe tous les bons sont là et c'est le moment donc où donc le maître donc parfois donne les recommandations pour la journée ou s'il y a certains jours c'est un enseignement ou s'il y a des choses à arranger, c'est à ce moment-là. Et après, il y a le repas. เมื่อบรรยายหรือว่าพูดพอสมควรแล้วก็เราก็จัดแจงแจกอาหารกันประเคนอาหารกันแล้วก็รับประทานอาหารกัน Donc après, c'est ce que je vous ai dit, donc c'est le repas. ทานอาหารเสร็จก็แยกย้ายกันไปทำงาน Et puis ils se séparent pour assurer un peu chacun son boulot. ที่นี่ก็ที่นี่ทานอาหารกันจัดอาหารมาทานกันนี่ครั้งเดียวในวันหนึ่ง Parce que attends, je prendrai la réponse tout à l'heure. Donc le repas, il y a un seul repas par jour. เพราะฉะนั้นผู้ที่ทานอาหารครั้งเดียวก็พอทานอาหารเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันทำงานจนเย็น Donc ici 5:00 นราวๆ 5:00 นเสร็จๆก็พักงานกันบ่าย 5:00 นเย็นนะ Et puis donc enfin un seul repas donc au moins pour les bons, pour ceux qui donc pratiquent tout les plus stricts quoi. ก็5:00 นเย็นแล้วก็พักผ่อนกันอาบน้ำอาบท่าอะไรก็เย็นก็ไม่จากนั้นไปก็มีแล้วก็มีวิดีโอที่นี่ที่บ้านส่วนตัวไม่มีวิดีโอไม่ให้มีวิดีโอที่หมู่บ้านไม่ให้มีโทรทัศน์ไม่มีวิดีโอในหมู่บ้านมีที่นี่แห่งเดียว En fait donc l'après-midi donc après le repas donc c'est le travail et dans la soirée donc il dit que parfois donc il y a la télé où il y a une vidéo. Donc pas dans les cellules ou dans les chambres des laïcs, mais ici. Donc quand il y a quelque chose, donc ils regardent ensemble ici. ที่จริงที่นี่จะไม่ดูโทรทัศน์กันจะดูแต่วิดีโอ En fait, il dit on ne regarde pas la télé, c'est la vidéo qu'on regarde. เพราะว่าต้องเซ็นเซอร์ทุกอย่าง Parce que c'est la censure. En fait, je suppose lui il censure.
ข่าวเขาก็จะอัดมาให้ดูจะอัดเป็นวิดีโอมาให้ดูข่าวสารคดีก็อัดเป็นวิดีโอมาให้ดูทั้งนั้น Par exemple, il dit donc les nouvelles, les informations donc sont retransmises donc vraiment par la vidéo. Donc oui. Et puis aussi tout ce qui est enfin film documentaire ou ข่าวที่เขาออกข่าวโทรทัศน์เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าที่นี่จะไม่ทันข่าวที่นี่มีเจ้าหน้าที่ดูแลข่าวที่ด่วนๆกำลังด่วนๆออกที่นี่รับรองว่าได้รู้ทันเพื่อนฝูงเพราะอัดเสร็จก็ถ้าเผื่อสำคัญก็เปิดกันให้ดูเลย donc ถ้า il ข่าว dit สำคัญ donc en principe tout le monde est au courant des événements parce que c'est pas ça lui paraît très important et ça ce sera toujours retransmis. เพราะที่นี่ไม่ตกข่าวแม้จะว่าบอกไม่ให้ดูโทรทัศน์ก็ไม่ต้องกลัวว่าไม่ตกข่าวข่าวนี่ข่าวโทรทัศน์มันจะเร็วกว่าหนังสือพิมพ์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่นี่จะรู้ก่อนหนังสือพิมพ์ด้วยซ้ำ D'autant plus, il dit que on sait même avant les journaux, puisqu'en général avec la télé, donc ils connaissent avant. Donc il y a toujours quelqu'un qui enregistre tout ce qui est information importante. ก็เย็น5 โมง 6 โมงก็ดูวิดีโอกันไปจน2 ทุ่มกว่าก็หยุด3 ทุ่มก็นอนหมดแล้ว Et le soir, donc à 8 heures, donc en principe on se retire, chacun dans sa cellule, et en principe 9 heures, tout le monde dort. En principe, disons, chacun est dans sa cellule. Ouais. พระก็ทำงานนะทำงานตามที่ควรจะทำมีงานเหมือนกัน งานใดที่ไม่ผิดวินัยก็ทำงานนั้นทุกงาน มีคนหนึ่งถามพระแต่ละองค์เช่นมีงานอะไรบ้างที่จะต้องทำ แต่บอกว่าไงก็งานที่ไม่ผิดวินัยมันก็ต้องศึกษาว่ามันมีวินัยที่ห้ามงานมีอย่างพระไปขุดดินไปทำงานปลูกต้นไม้ตัดต้นไม้ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นแต่พระจะทำบ้านทำเรือนพระจะทำช่างทำงานทำอะไรก็ทำได้หลายๆอย่างมัน Donc j'ai posé la question pour quel genre de travail font les bonzes. Et alors il a dit tous les travaux possibles donc qui ne sont pas contre la loi, contre le règlement ici. Et alors donc j'ai redemandé mais alors quoi, quel exemple, enfin un exemple. Il dit depuis le jardin, construire une maison, travailler à la presse, donc tout. Donc, à l'intérieur de la communauté, parce que la communauté donc vit par elle-même, donc ils ont des champs, ils ont des ใช้ไมโครโฟน เสียงอัดเทปด้วยเสียงอัดเทปด้วยถ้าไม่ใช้ไมโครโฟนเขาไม่เข้าเทป parce qu'il veut poser carrément la question en français, donc assez fort pour faire profiter les autres aussi de la question en français. Où trouvent-ils l'argent dont ils ont besoin? ก็ถามว่าแล้วก็สำหรับทุนที่ต้องการสำหรับกลุ่มใหญ่แบบนี้ก็จะหาได้ที่ไหน ทุนกลุ่มใหญ่ทุนก้อนใหญ่ที่ก้อนรวมเนี่ยจะมีรวมกันเป็นส่วนกลางโดยทุนนั้นหรือเงินทองนั้นพวกเราทำงานเนี่ยเงินเราจะมาอยู่ที่กองกลางหมด Donc il dit enfin il y a la collaboration de tous parce que tous ceux qui sont là laïcs et bonzes participent donc à une seule il y a une seule caisse quoi et donc ça c'est le travail de chacun parce que chacun travaille ใช้ไมโครโฟนใช้ไมโครโฟน แล้วก็มีการค้าขายบ้างหรือเปล่ามีค้าขายมีรายได้ฆราวาสทำงานมีร้านค้ามีทำงานมีค้าขายมีอะไรต่ออะไรเสร็จแล้วเงินนี่มาอยู่ที่กลางที่นี่เป็นประชาธิปไตยที่มีเงินอยู่ในส่วนกลางประชาธิปไตยที่มีเงินในส่วนกลางไม่ใช่คอมมิวนิสต์นะครับ Donc il dit, donc ici tout est mis en commun, mais c'est pas un système communiste, rassurez-vous. Ce qu'il a précisé aussi, c'est que quand on fera le tour du village, on verra, donc il y a des magasins, donc ils vendent par exemple la nourriture végétarienne, ou par exemple des tissus, donc des produits naturels, par exemple pour la pharmacie, pour se soigner de façon avec des herbes, etc. C'est tout ça donc qui contribue à la marche du groupe.
ซึ่งคนที่นี่ทำงานแล้วยิ่งกว่าคอมมิวนิสต์เพราะไม่แบ่งเลยให้หมดทำงานแล้วให้แก่ส่วนกลางหมด Et il insiste pour ยิ่งก montrer, ว่าคอมมิวนิสต์ที่นี่ pour montrer que donc, ici, donc, le travail de chacun, c'est vraiment pour l'ensemble. คือทุกคนทำงานที่นี่ไม่มีรายได้ส่วนตัวคนที่นี่ไม่มีรายได้ส่วนตัวเลย Il n'y a pas de revenus, donc chacun pour soi. Tout est แต่ก็มีหลายฐานะเหมือนกันมันมีฐานะบางฐานะเขาบางคนเขาไม่ได้ทำงานที่นี่เขาทำงานข้างนอกเขาจะมีเงินรายได้ของเขาส่วนข้างนอกเป็นเงินเดือนเงินรายได้ของเขาและเขาก็เป็นส่วนของเขาเขาจะเอามาทำบุญมาเข้าส่วนกลางนั่นเขาแบ่งแล้วแต่เราไม่ไปบังคับเขา Et alors, il y a une partie donc, des laïcs donc, qui travaillent à l'extérieur et qui viennent partager la vie ici. Donc ceux-là, donc, ils contribuent donc, comme ils peuvent ou comme ils veulent donc, à la caisse commune. Donc ça, chacun est libre. แต่ถ้าใครทำงานส่วนตัวแล้วก็ไม่รับรายได้อะไรทำส่วนตัวแต่เอาก็รายได้มาเข้ากองกลางก็ได้ หรือถ้าใครทำงานในนี้อยู่ในนี้แล้วเรียบร้อยอยู่ในหมู่บ้านนี้ทำงานของส่วนรวมของที่นี่เราช่วยกันทำเงินนั้นก็เข้ากองกลางหมด Parce qu'il dit ici, donc, dans la communauté même, il y a beaucoup de travaux donc, à assurer. Et donc pour beaucoup, donc, c'est la contribution, c'est le travail. Est-ce qu'il y a d'autres questions?ถามว่าเป็นศาสนาพุทธของเรียกว่าอะไรของ le grand ou le petit véhicule เป็นศาสนาพุทธแบบของจีนหรือแบบไทยมหายานหรือใช่ ไม่ใช่ของใครของพุทธของพระพุทธเจ้าไม่เป็นของมหายานไม่เป็นของเถรวาทดีดับไปแล้วไปทำอะไรมันที่นี่เราไม่ได้ไปแบ่งแยกว่านิกายนั้นนิกายนี้เรารู้ข้อบกพร่องของมหายานเรารู้ข้อบกพร่องของเถรวาทเรารู้จุดดีของมหายานจุดดีของเถรวาทเราไม่แตกแยกนิกายกัน Ici, il précise, ici, ce n'est pas une école particulière, c'est pas ni le grand, ce n'est ni le petit véhicule. En fait, eux, ils retournent à la source et ils essaient d'appliquer le bouddhisme donc tel qu'il a été enseigné au départ. La prière, est-ce que c'est ใช้ une... ไมโครโฟนไม่งั้นมันไม่ได้เสียงไม่ได้อัดเข้าเทปไม่ดังเมื่อกี้เห็นดังดีอยู่ทำไมไม่ดังอีกล่ะ La prière, est-ce que c'est un texte récité à Bouddha ou est-ce que c'est des vœux ก็ถามว่าการ prière การสวดมนต์ภาวนาก็เป็นการนั่งสมาธิเป็นการอ่านบทสวดหรือเป็นหมายว่าก็อยากจะทราบว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนเป็นการบอกให้รู้ว่าเราเองเนี่ยเราเป็นใครเรานับถือพระพุทธเจ้าเรานับถือคำสอนพระพุทธเจ้าเรานับถือผู้ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าที่ได้ดีแล้วเราก็จะทำมันดีอะไรแล้วก็เอาบทเหล่านั้นมันจะมีบทสวดหลายๆบทเป็นการสรรเสริญคุณค่าของอันนี้เป็นใครบ้างเป็นพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนเรามีพระไตรรัตน์เรามีพระพุทธเจ้าเรามีคำสอนแล้วเราก็มีพระสงฆ์พระพุทธเจ้าคืออะไรมีความสำคัญแค่ไหนมีรายละเอียดแค่ไหนพระธรรมมีอะไรบ้างพระสงฆ์คือใครคือผู้สืบทอดดียังไงใครดีเราก็นับถือเคารพเราจะสวดเกี่ยวกับพวกนี้มาก
Donc il dit, il y a d'abord les trois éléments essentiels, à savoir donc Bouddha, l'enseignement, donc la loi, et donc le bonze. Et c'est d'abord une prise de conscience de qui est Bouddha, quelle est la loi, qui est le bonze, qui devrait être le bonze. Et donc c'est comme une méditation à partir donc de ce qui est essentiel dans le bouddhisme. Et est-ce qu'il prie pour eux ou est-ce qu'il prie pour le salut du monde? แล้วก็เขาถามว่าการสวดมนต์ภาวนาเป็นการสวดมนต์ภาวนาเพื่อคนอื่นหรือเพื่อตัวเอง การสวดภาวนานั้นเพื่อให้ตัวเองมีกำลังใจเพื่อให้ตัวเองได้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในสิ่งที่ดีอันนี้ด้วยเพื่อที่ตนเองจะได้ทำจริงๆแล้วศาสนาพุทธสอนเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตเพื่อผู้อื่นเท่านั้นแหละ Donc il insiste pour dire que c'est d'abord une prière pour soi, pour se transformer, pour être disponible aux autres. Donc il dit, mais c'est d'abord une démarche personnelle, donc pour soi-même, pour qu'on soit à l'écoute de l'autre, pour qu'on soit transformé. Est-ce qu'il y a d'autres questions? Je ne sais pas si c'est indiscret, mais j'aimerais bien avoir un témoignage, un petit peu, pour savoir ce qu'ils ont fait. Il y en a un qui va nous parler de ce qu'il a fait avant d'être ici et ce qui l'a poussé à entrer dans la communauté. ก็ถามว่าความจริงก็สนใจที่จะรู้ว่าสมมุติว่าพระองค์หนึ่งหรืออาจารย์เองหมายความว่าก่อนที่จะบวชเป็นพระได้ทำอะไรแล้วก็ทำไมบวชเป็นพระ ใคร ก็ แต่ละองค์นี่ ใครก็ได้คน ก็เหมือนกัน คใดคหง ก็เหมือนกับ ใช่ พวกคุณนะก่อนแล้วก็มาศึกษาปฏิบัติจนกระทั่งมีความเห็นจริงว่าแล้วก็จะมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็มาพยายามปฏิบัติพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่จะได้เป็นอย่างนี้พิสูจน์ตัวเองจะต้องมีความสามารถตัวเองจะต้องมีความเหมาะสมที่จะมาเป็นได้ไม่ใช่อยู่ๆใครอยากมาเป็นก็ไปเป็นได้เลยไม่ได้ต้องมาเรียนรู้ฝึกหัดสอบขึ้นมาใช่แล้วก็มันมีอะไรที่ทำให้อยากจะบวชเป็นพระก็นั่นแหละก็ต้องศึกษาเราเรียนศึกษาจนกระทั่งแน่ใจว่ามาเป็นอย่างนี้ดีต้องรู้ต้องได้ต้องแน่ใจมาเราไม่ใช่ทำเล่นบวชแล้วก็หมายความมันก็จะอยู่อย่างนี้ไปจนตาย Donc en fait il ne rentre pas dans les détails mais par exemple il dit pour un chacun c'est la même démarche donc on a découvert quelque chose on a découvert ce qui est l'essentiel de la vie et que après on a étudié on s'est rendu compte c'est pour ça qu'on se retrouve maintenant ici. C'est ça un peu la réponse qu'il a donnée. Ouais. Donc une découverte de... Enfin, ils cherchaient quelque chose dans la vie, donc ils ont trouvé, et c'est pour ça qu'ils sont ici. Tamwa มีความสัมพันธ์กับกลุ่มศาสนาพุทธจากที่อื่นด้วยหรือเปล่าครับเราสัมพันธ์นะแต่เขารังเกียจ Alors il dit donc là il est très net il dit nous on est ouvert à tous les groupes mais les autres groupes nous méprisent เราสัมพันธ์กับเขาเสมอแต่เขารังเกียจเพราะฉะนั้นผู้ใดส่วนตัวที่เขาไม่รังเกียจเราเขาก็มาสัมพันธ์กับเรา Et il dit comme nous, donc on rentre en contact avec tout le monde, il dit c'est uniquement donc des communautés ou des personnes donc, qui sont prêtes à nous écouter, donc qui viennent ici. มันจะเห็นได้นี่มีแต่งตัวเหมือนอย่างพระทางโน้นอยู่ก็มีเขายินดีมาสัมพันธ์เราก็สัมพันธ์ด้วย Par exemple, il donne un exemple. นั่นก็เป็นพระทางด้านเทระ Il y a des bonzes ici, donc des bonzes qui viennent d'ailleurs, donc d'autres communautés. Et donc qui viennent ici pour vivre un peu, pour faire une expérience, pour voir comment eux ils vivent. Et il dit ils sont toujours les bienvenus. คือทางพุทธ
กระแสหลักพุทธหน่วยใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยเขาถึงขั้นออกกฎห้ามไม่ให้พระทั้งโน้นมาสัมพันธ์กับทางนี้ En fait, il dit que donc, la hiérarchie bouddhique a plus ou moins interdit aux bonzes des autres communautés de fréquenter la communauté ici, parce elle est marginale, elle n'est pas dans la ligne, dans la droite ligne. แต่แม้แต่ห้ามถึงจะห้ามก็มีคนมามีพระมา Mais il dit, mais de toute façon, enfin, il y a quand même des bonzes qui viennent pour partager la vie avec eux ici. แต่เราก็ไม่ได้ไปเกลียดไปชังอะไรกันเลยนะเราไม่ได้ไปโกรธหรอกเพราะว่าเราเข้าใจว่าทางโน้นที่ต้องห้ามที่ต้องเกิดอะไรทางเราเข้าใจดีว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นต้องทำอย่างนั้น Mais il dit, enfin, c'est pas pour ça que eux ils vont mépriser les autres, parce qu'il dit, il comprend très bien pourquoi donc la hiérarchie officielle. เราก็มีหน้าที่พิสูจน์ว่าเราเชื่อว่าศาสนาพุทธสอนอย่างนี้ถ้าปฏิบัติอย่างนี้แล้วจะได้ผลอย่างที่เราคิดว่าพระพุทธเจ้าสอนเราว่าให้เป็นคนยังไง Il dit que donc, mais pour eux, enfin, ils ont la conviction que c'est une vie un peu comme la leur, qui a un retour aux sources, donc où c'est vraiment l'essentiel. C'est ça la voie de l'avenir. ซึ่งอาตมาเห็นว่าพระพุทธเจ้าสอนเราเนี่ยจะทำให้สังคมหรือจะทำให้คนเนี่ยเกิดอิสระเสรีภาพเกิดพระราดรภาพเกิดสมรรถภาพสันติภาพสมรรถภาพบูรณภาพและคุณสมเมธบอกเป็นภาษาฝรั่งเศสว่าไงมั่งก็คงจะพอเราแปลกันมาแล้วเนี่ยคุณแปลสิภาษาอาตมาจำได้แต่ภาษาอังกฤษแหละภาษาฝรั่งเศสอาตมาไม่รู้ Isra Pape, c'est la liberté. Independence, พระราดรภาพ fraternity. Fraternité, oui. Peace. Ça ne dit pas peace, la paix. สมรรถภาพ efficiency. Efficacité. Integrity. Oui. Et Puranapape. Integrate. Intégrité. C'est ça donc c'est ces 5 mots qu'il y a derrière, donc les bonzes qu'ils ont affichés derrière. Donc c'est ce à quoi tend l'enseignement du groupe ici. Oui, pour eux-mêmes et pour ceux qui viennent. C'est disons, l'essentiel du message. อาจารย์คะขอถามได้ป่ะคะเวลาการที่จะมาบวชนี่ไม่ทราบว่าจะต้องทำพิธีบวชเหมือนกับวัดทั่วไปหรือเปล่าคะเราทำหลายชั้นทำอย่างชั้นที่เขาทำเราก็ทำอย่างที่เราทำชั้นของเราที่ของเขาไม่ทำแล้วเขาทำของเราทำจริงๆจังๆอีกหลายชั้นทำอย่างร่วมๆอย่างที่เขาทำนะไม่ยากหรอกแห่กันมาแล้วก็มาเข้าทำพิธีนะเราก็ทำไม่ได้ขาดตกบกพร่องมีครบทุกอย่างอย่างเราทำแล้วอย่างนู้นทำแต่เขาหาว่าพวกเรานี่ไม่ได้ทำอย่างที่เขาทำ Donc elle a demandé donc comment si la démarche à suivre pour devenir bonze était la même donc que pour un bonze ordinaire. Alors il a répondu qu'en fait donc la cérémonie n'a pas tout le folklore qu'elle a maintenant pour beaucoup d'ordinations, mais c'est les démarches donc qu'il y avait depuis le début. Donc il dit c'est vraiment les vrais enfin les stades par lesquels il passe, c'est par là il faudrait passer. แล้วก็พิธีกรรมต่างๆนี้ไม่ทราบว่าจะต่างกับวัดต่างๆยังไงคะพิธีกรรมจริงๆก็ต่างแต่ว่าในเนื้อหาที่จากพระไตรปิฎกที่เราต้องการท่านอะไรเราเข้าใจเราก็เอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าต้องการนั้นมาไว้ใช้หมดนะElle a demandé la différence au niveau des cérémonies entre les bouddhistes donc traditionnels et eux. Et donc il a dit en fait toutes les cérémonies donc sont exactement les mêmes, mais c'est la façon de le vivre qui est différente.
แล้วเอ่อแล้วอย่าง ทำไมเสียอีกแล้วพูดอยู่หลัดๆไม่ได้ปิดแล้วเมื่อกี้มันเหรอ ไม่ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยเขาไม่ได้ไปทำอะไรมันแต่มันก็เป็นของมันไปเองมันค่อยดีมันก็เคลื่อนสายอะไร แล้วอย่างที่แต่งตัวนั่งอยู่ข้างล่างนี้เป็นลูกศิษย์หรือว่าเป็นอะไรคะหรือว่า ไหน ที่แต่งชุดสีขาวแล้วก็ใส่กางเกง นั่นแหละคือผู้ที่จะปฏิบัติตนขึ้นมานี่มันผู้ที่จะเข้ามาเป็นอย่างนี้ไม่ใช่มาถึงมาก็มาเป็นได้เลยอย่างที่พูดไปแล้วต้องมาศึกษาต้องมาเป็นคฤหัสถ์เนี่ยอยู่ข้างนอกปฏิบัติอยู่ข้างนอกค่อยๆไปมาเป็นคนข้างนอกมาเรียนรู้ตามทางนี้ว่าเมื่อแน่ใจว่าจะมาเป็นนี่ก็ต้องเข้ามาอยู่วัดพอเข้ามาอยู่วัดก็จะมาเป็นคฤหัสถ์ธรรมดานี่เรียกว่าเป็นคนวัดอยู่วัดกินอยู่กับวัดไปอีกเป็นปีๆหลายคนอยู่หลายปี บางคนก็อยู่อย่างน้อยต้องอยู่ไปปีหนึ่งเป็นอย่างน้อย เรียกว่าอารามิกหรือไปคนวัดผู้ชายนะอยู่ไปปีหนึ่งแล้วจนกระทั่งพวกเราก็จะรู้จักกันดูกันจนกระทั่งถ้าอยู่ไปแล้วพวกเราก็จะดูกันจนรู้จักดีแล้วว่าผู้นี้มีฐานะพอที่จะสมัครเข้ามาเป็นปะเรียกว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยข้างหน้านี่ใส่เสื้อขาวแต่ก็ยังไม่ได้โกนผมนะที่คอเสื้อไม่มีแถบสีไม่มีแถบน้ำตาลเสื้อขาวธรรมดานะนี่เรียกว่าปะจากคนวัดสมัครเข้ามาถึงจะเรียกว่าฐานะแรกที่จะบวชก็คือผู้ปฏิบัติเราเรียกย่อๆว่าปะผู้ปฏิบัติจะอยู่ปฏิบัติที่ไป4 เดือนเป็นอย่างน้อยแล้วถึงจะมีสิทธิ์ขอสอบก็คือเข้าหมู่จะสอบตรวจทานว่าจะมีฐานะมีคุณภาพมีประสิทธิภาพพอจะเลื่อนชั้นขึ้นมาได้ไหมถ้าหมู่พิจารณาสอบซักไซไล่เรียงอะไรหมู่สงฆ์หมู่คณะเห็นชอบว่าได้มีพอคนนี้มีฐานะมีความสามารถพอจะขึ้นมาได้จึงจะอนุญาตให้ขึ้นมาเป็นหน้านี่โกนหัวแล้วนี่มีเสื้อมีขอบสีน้ำตาลมาเป็นหน้านี่อีก4 เดือนอย่างน้อยแต่จะอยู่มากกว่านั้นไม่ว่านะถ้าไม่แน่ใจตัวเองก็อยากขอสอบอยากขอเข้าหมู่โหวตอยากขอเข้าสอบอยู่อีก4 เดือนเป็นอย่างน้อยพอสามารถที่จะนั่นได้ก็ขอเข้าหมู่ให้มองสอบทานหรือว่าหมู่จะโหวตหมู่จะตรวจสอบถ้าสอบได้อีกก็ถึงจะขึ้นไปเป็นสมณุเทศที่เขาเรียกว่าเนนที่นี่เรียกสมณุเทศเนนก็คือจะแต่งตัวคล้ายอย่างนี้แล้วแต่ว่าที่คอเสื้อไม่เสื้อสีน้ำตาลจะมีคอเสื้อสีอ่อนอยู่นั่งสุดท้ายแถวนึงตรงโน้นเป็นเนนอีก4 เดือนเป็นอย่างน้อยอีกเหมือนกันจึงจะมีสิทธิ์ข้อสอบขึ้นมาเป็นอย่างนี้ Donc ici, le maître donc a présenté les démarches à suivre, par exemple, pour devenir bonze. Il dit donc ce n'est pas du tout comme donc dans le bouddhisme traditionnel où donc n'importe qui, aujourd'hui tu veux te faire bonze, tu prends l'habit, il y a une cérémonie, tu prends l'habit, puis ça y est. Pour ici, donc il y a toute une il y a des stades à passer. Le premier stade, donc, c'est d'abord, il faut vivre ici. Par exemple, donc, des jeunes qui sont ici, qui ont encore les cheveux. Donc, pendant minimum de 4 mois, il faut vivre dans la communauté. Ensuite, après, la première démarche, donc, par exemple, comme le jeune donc, qui vient vers nous, donc le crâne rasé et donc, qui n'ont encore aucun engagement, mais donc qui viennent vivre un peu comme le bonze, donc ça aussi pendant 4 mois. Après ces 4 mois, donc il y a possibilité, donc peut-être donc de passer au stade supérieur, donc qui est devenir novice. Oui, un peu c'est novice. Donc et alors donc ils portent l'habit donc comme les bonzes, mais il y en a un tout au bout là-bas, le col est différent. Donc l'habit est un peu différent. Oui, c'est les novices, oui. Et donc ceux du bout où il y a une différence dans l'habit, donc mais qui sont en haut avec les maîtres déjà. Et ensuite après, donc là encore, donc il peut être 4 mois. Enfin, le 4 mois, c'est chaque fois un minimum. Ça peut être 1 an, et donc il peut passer donc à devenir bonze.
Et pour devenir bonze, en fait, c'est la communauté donc, qui regarde si la personne est digne de passer ou de passer à l'étape supérieure ou pas. เพราะฉะนั้นรวมแล้วคนที่เก่งที่สุดที่จะจากบ้านมาจะมากว่าจะได้ขึ้นมาเป็นอย่างนี้คนเก่งที่สุดต้องใช้เวลาอย่างน้อยที่สุด2 ปี Et en général, il faut compter pour être bonze vraiment, pratiquement c'est 2 ans. C'est jamais avant 2 ans. Donc 2 ans de préparation et de vie ici avant de pouvoir devenir bonze dans la communauté. Quelle place a la femme bonze dans la communauté? อยากจะทราบว่าสำหรับผู้หญิง ผู้หญิงใช้เวลามากกว่านี้เยอะ แต่หมายความว่าผู้หญิงเป็นก็อยากจะทราบว่าเป็นพระไม่ถึงพระเป็นแค่เนนศีล10ที่นี่มีแค่ผู้หญิงแค่ในระดับเนนน่ะที่นั่งอยู่นะเรียกว่าสิกขมาศ Donc il dit pour les femmes donc la durée est beaucoup plus longue, la durée de préparation. Ça, je ne sais pas pourquoi. Et la femme donc ne peut pas devenir bonze. Elle ne reste qu'au niveau de novice. Par exemple, la novice qui est assise là-bas sur la table et enfin avec qui fait aussi l'aumône le matin, donc qui fait la quête. ที่นี่เรามีสำหรับผู้หญิงเราก็อาตมาทำเองนะเพราะว่าในเมืองไทยเราไม่มีพระผู้หญิงไม่มีภิกษุณีแต่อาตมาก็เห็นว่ามันเป็นการกั้นทางผู้หญิงที่จะขึ้นมาปฏิบัติธรรมได้ถึงฐานะที่จะไปได้ไกลไปได้สูงไปถึงขั้นบรรลุสูงได้อาตมาก็จำนนมันไม่มีทางอาตมาก็จำเป็นอาตมาก็ตัดสินใจทำให้ยกฐานะขึ้นเป็นถึงขั้นเนนขั้นแล้วก็ตั้งชื่อเองสิกขมาศเนี่ยอาตมาตั้งเองไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎกหรอกอาตมาเรียกเองแต่อยู่ในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ามีศีลมีธรรมเหมือนกันอยู่ในฐานะนี้อาตมาตัดสินใจทำเองแล้วนานกว่าผู้หญิงนี่นานกว่า Alors il précise que normalement dans le bouddhisme traditionnel, donc en Thaïlande, la femme n'a pas accès jusqu'au stade de novice. Donc il y a ce qu'on appelle la femme bonze, mais c'est pas vraiment un bonze, même pas au niveau de novice, elle est en dessous. Et c'est que ici donc que lui le maître, donc il a dit, il faut donner l'occasion donc aux femmes donc d'aller plus loin. ใช้เวลามากกว่าแล้วก็มีมาตรการควบคุมไม่ให้มีจำนวนมากกว่าพระด้วย Et donc il précise donc mais la préparation est plus longue et d'après la règle ici, il ne faut pas qu'il y ait plus de femmes que d'hommes. จะมีสิกขมาศ ได้1 รูปต่อเมื่อมีพระ4 รูป1 ต่อ 4 En général, on compte donc une femme pour 4 bonzes. Donc une femme novice pour 4 bonzes. เพราะฉะนั้นจะเห็นจำนวนทางสิกขมาศจะน้อยกว่าพระจะเห็นได้ว่าสิกขมาศจะมีน้อยกว่าพระ คือหมายว่ามีหลายคนกระซิบก็ถามว่าแล้วก็ทำไมเป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยยากลำบากนะมีการปฏิบัติประพฤติอะไรก็มันมีเรื่องมากผู้หญิงมีเรื่องมากกว่าผู้ชายเยอะ Et en fait, donc j'ai posé la question, et pourquoi donc cette préparation plus longue, pourquoi donc cette différence? En fait, il dit que c'est assez difficile pour une femme de vivre comme ça. C'est plus difficile pour une femme que pour un homme. เรื่องนี้เป็นเรื่องสัจธรรมที่เข้าใจกันยากนะแล้วก็สังคมทุกวันนี้ผู้หญิงผู้ชายก็มักจะเรียกร้องสิทธิเสมอภาคระหว่างผู้หญิงผู้ชายอยากให้ทัดเทียมกันซึ่งความจริงมันไม่ทัดเทียมกันได้ในหลายๆอย่าง Parce qu'il dit aujourd'hui dans la société on parle beaucoup d'égalité entre la femme et l'homme et il y a beaucoup de choses donc à faire évoluer, mais il dit que une égalité pour tous ce n'est pas possible.
ในเรื่องสัจจะความจริงมันมีหลายอย่างที่ไม่เท่าเทียมกันในเรื่องสัจจะในเรื่องของมันเรื่องความจริงอะไรหลายอย่างที่อธิบายยาก En fait, il dit, mais au niveau donc il y a une différence fondamentale et donc c'est donc une démarche un peu différente. Donc c'est pour ça que pour la femme, donc lui il dit que il faut plus de temps. Il ne faut pas comparer. ถ้าในทางศาสนาคริสต์หรือในศาสนาที่มีกอดมีพระเจ้านะถ้ามีปัญญาเข้าใจว่าทำไมสัจจะพระเจ้าเองก็ต้องประทานอย่างนั้นเช่นว่าประทานอดัมมาก่อนเมื่อประทานอดัมแล้วจึงค่อยเอาซี่โครงของอดัมมาสร้างเป็นอีฟเพราะฉะนั้นอีฟจะเท่ามีศักดิ์ศรีเท่ากับอดัมไม่ได้ Et il dit que, mais ça, il suffit de revenir à toute la tradition chrétienne. Vous savez très bien, donc il y a d'abord eu Adam et Ève n'est née que d'une côte d'Adam. Alors comment peut-on dire que la femme puisse être l'égale de l'homme? ถ้ามีปัญญามีความเข้าใจในพระเจ้าถึงขนาดที่ว่าพระเจ้าไม่เป็นคนพระเจ้าต้องซื่อสัตย์พระเจ้าจะต้องรู้จักความจริงเพราะฉะนั้นย่อมสร้างอดัมแล้วก็สร้างอีฟมาก็เอาซี่โครงของอดัมเท่านั้นมาสร้างเป็นอีฟเพราะฉะนั้นพระเจ้าย่อมไม่ลำเอียงพระเจ้าก็ต้องรู้จักสัจจะพวกนี้ Et il dit donc si vraiment Dieu est Dieu, donc il devait savoir ce qui est juste et donc s'il a choisi ce แต่กิเลสของผู้หญิงนั่นน่ะอยากจะเท่ากับผู้ชายทุกวันนี้กิเลสของผู้หญิงอยากเท่ากับผู้ชายผมไม่กล้าแปลต่อไปแล้วเพราะว่าอยู่ในต้นกล้าอะไรนะผมไม่กล้าจะแปลต่อเพราะว่าในกลุ่มนี้มีผู้หญิงเยอะไม่เป็นไรให้เขาทราบความจริงไม่ควรจะปิดบังไม่เช่นนั้นเขาจะเดือดร้อนหรือเขาตัวเขาเองน่ะเดือดร้อนเพราะว่าเขาดิ้นรนในความที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยเราทุกวันนี้ทุกร้อนกันเพราะเขาดิ้นรนในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงกันอยู่เรื่อยParce qu'il continue, alors j'ai dit, je crois que je ne peux plus continuer à traduire. Alors il dit, non, mais il faut, en fait, c'est une réalité, c'est un fait. แต่ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงไม่ดีผู้หญิงไม่เก่งนะผู้หญิงก็มีสิทธิ์ที่จะเก่งที่จะดีแต่ในหลายสิ่งหลายอย่างนี่จะเสมอสมานกันทีเดียวเท่าเทียมกันเป็นที่สุดแห่งที่สุดไม่ได้ Donc, enfin, pour résumer, il dit, de toute façon, lui, il ne rejette absolument pas que les femmes ont des capacités, plus de capacités que l'homme dans certains domaines. Ça, c'est pas ça qu'il remet en cause. Mais il dit que, donc, par exemple, ici, donc pour les femmes, pour vivre une vie donc de bonze, il dit que c'est beaucoup plus difficile pour une femme. Est-ce qu'il y a d'autres questions? Est-ce qu'un bonze, même après toute la période de préparation, peut quitter cette vie? สำหรับพระองค์หนึ่งสมมุติว่าหลังจากที่เป็นพระ 2-3 ปีมีสิทธิ์ที่จะศึกหรือจะอยู่ตลอดชีวิตเวลามาแล้วก็ตั้งใจจะอยู่ตลอดชีวิตทุกคนแต่เวลาไปจริงแล้วตัวเองไม่จริง ตัวเองไม่จริงก็มีสิทธิ์ขอศึกได้ไม่มีปัญหาหรือแม้แต่ไม่ดีจริงๆเราก็จะให้ศึกด้วยถ้าอยู่ไปแล้วไม่อยู่ในขอบข่ายเกเรไม่ได้เข้าเรื่อง Il dit donc là il y a deux choses à savoir. Donc d'abord normalement tous les bonzes qui sont là en fait ils viennent c'est pour la vie. Ils viennent donc en fait mais il dit que c'est normal que pour certains après un certain temps donc ils veulent sortir et là donc ils ont toute liberté donc de sortir. Mais donc ça c'est une chose, donc ils peuvent toujours quitter l'habit. Deuxième chose, il y a aussi des cas où c'est le maître qui demande à certains bonzes de quitter. Quelles peuvent être les raisons pour un bonze de quitter leur confrérie? ก็อยากจะทราบว่าเช่นพระที่จะศึกจะมีเหตุผลอะไรบ้างที่จะศึกเหตุผลมากนะสรุปแล้วก็คือ
ตัวเองอยู่ในฐานะนี้ไม่ได้อยู่ไปก็ตัวเองไม่สบายแล้วมันไม่สบาย En fait, il dit que le bonze qui n'est plus heureux, qui ne peut plus vivre cette vie, donc il vaut mieux qu'il quitte. S'il n'est plus prêt à rester, à assumer donc cette charge, donc il vaut mieux qu'il parte. อ้างเหตุผลส่วนมากบางทีก็ไม่อ้างเหตุผลจริงหรอกอ้างเหตุผลข้างๆเคียงๆ Parce qu'il dit de toute façon les raisons, parfois les raisons invoquées, c'est pas toujours les vraies raisons. Donc, mais ce qu'il y a, c'est que donc c'est quelqu'un qui ne peut plus vivre, qui n'est plus heureux. Une vie quand même où il recherche l'équilibre. Et si la personne s'en va, c'est peut-être qu'il n'a pas trouvé, ou qu'il n'a pas su l'épouser. เด็กเพราะว่าเขาบอกว่าการที่มีผู้ชายคนหนึ่งที่จะฝึกเพื่อจะเป็นพระแล้วก็ที่จะบวชเป็นพระแสดงว่าเขากำลังหาความสมดุลในชีวิตเขาเป็นคนที่ค้นหาสิ่งที่สำคัญในชีวิตแล้วก็ถ้านั้นเขาทำว่าถ้ามีพระองค์หนึ่งที่จะศึกแสดงว่าเขาไม่สามารถจะหาสิ่งที่สำคัญนั้นได้บ้างแต่ว่ามันมีหลักเกณฑ์สิ่งแวดล้อมต้องมีหลักต้องมีกฎระเบียบมีวินัยมีขนาดเพราะเขาอยู่ไม่ได้ฐานะนี้เขาก็ต้องไปอยู่ในฐานะที่ต่ำกว่านั้นบ้างแต่ก็ยังสูงกว่าฐานะที่ต่ำกว่านั้นมีอีกเยอะแยะ Parce que il dit ça peut être ça mais souvent c'est quand même parce que c'est une vie extrêmement exigeante et donc c'est aussi donc des personnes qui ont choisi peut-être plus, enfin, il utilise un mot peut-être plus haut, donc un idéal qu'ils ne peuvent pas atteindre. Comment l'idéal du monastère peut aider la société justement à devenir plus fraternelle? Est-ce que c'est une recherche des moines eux-mêmes et par quels moyens elle peut inspirer justement la société à devenir plus fraternelle, quoi. ก็ถามว่าการที่มีนโยบายแบบนี้ที่นี่นโยบายนี้มันจะช่วยสังคมข้างนอกได้หรือเปล่าคือหมายความว่าก็แค่อยากจะบอกเขาอยากจะรู้ว่ามีบทบาทในสังคมได้หรือเปล่าครับอย่างยิ่งมีอย่างยิ่งแต่ว่าเราพูดไปแล้วเหมือนคุยตัวเองมันละเอียดซับซ้อนหลายชั้น En fait, il dit, c'est ça le but de la communauté ici. C'est pas pour vivre en cercle fermé, parce qu'il dit le but c'est le témoignage à la société donc plus large. ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นเราไม่ไปแย่งรายได้จากสังคมแต่เรามาอยู่ที่นี่เราสร้างและเราก็ไม่เอาส่วนตัวด้วยเราก็พยายามสะพัดสู่สังคมนี่เราก็ช่วยสังคมโดยตรงอยู่แล้ว Un exemple, par exemple, le niveau économique. Donc ici, donc le travail qu'ils font, c'est vraiment donc les produits, etc. Donc ils sont vendus à l'extérieur. Donc en ce sens-là, donc c'est vraiment pour faire profiter les autres, donc de, par exemple, tout ce qui est produits naturels, médecine et autres. Ils ont parlé de retour aux sources, mais quelles sont les principales différences avec le bouddhisme traditionnel? อันนี้อาจจะยากหน่อยเขาถามว่ามีถ้าสรุปสั้นๆมีสิ่งที่แตกต่างกับระหว่างศาสนาพุทธทั่วไปกับตามที่ปฏิบัติข้างนอกแล้วก็ที่ปฏิบัติที่นี่หมายความว่าความแตกต่างกันที่เป็นหลักแตกต่างชัดๆก็คือพระที่นี่ไม่มีเงินส่วนตัวเลยสักคนจริงๆมีชัดเจน Une chose très simple qui dit, c'est d'abord ici aucun bonze n'a de revenus personnels, n'a d'argent, etc.
แล้วก็ไม่ได้อยู่กุฏิใหญ่ๆเหมือนกับที่อื่นนี่ก็ชัดเจน Deuxième chose, regardez le logement où ils vivent. Il dit ça, ça parle de soi-même. ที่นี่ก็พระที่นี่รับประทานอาหารวันละหนเดียวจริง Et il ajoute, en plus, il y a un repas par jour. ๆต่างกับที่อื่น แล้วก็ฉันมังสวิรัติ Et en plus, ce repas, c'est un repas végétarien. นี่ง่ายๆเห็นชัด Et il dit, donc, c'est des petites choses, mais qui doivent être très significatives quand même. Est-ce que la place des laïcs qui sont ici, qui participent à votre vie, c'est quelque chose qui était présent dans les sources du bouddhisme? Et ce monastère a déjà pas mal d'adhérents. Et dans l'avenir, est-ce que vous pensez qu'il essaimera d'autres communautés de ce style? ก็ถามว่าการที่มีคฤหัสถ์มาอยู่ที่นี่หมายความว่าอยู่ที่วัดแล้วก็มีหมู่บ้านอันนี้เป็นลักษณะของศาสนาพุทธเดิมหรือเปล่าครับอันนี้คำถามหนึ่ง มีเป็นศาสนาพุทธเดิมภาษาที่เรียกเราเรียกอารามิกนี่ก็เป็นภาษามาจากของเดิมแปลว่าคนวัดอารามิกเรียกผู้ชายอารามิกาเรียกผู้หญิง Il dit absolument, ça c'est quelque chose donc, qui a existé donc, depuis le début, c'est vraiment une optique qui était présente tout au départ. Et les mots utilisés par exemple pour appeler les laïcs hommes-femmes, c'est les mots utilisés donc, du temps de Bouddha. แล้วก็คำถามที่สองวัดที่นี่ก็อยู่ถ้าอยู่นานจะไปหมายว่าจะไปเปิดที่อื่นหรือเปล่าครับคือหมายว่าเราจะคิดจะอยู่ที่นี่เท่านั้นพระวัดที่นี่ก็มีที่อื่นก็เป็นวัดอื่นๆที่อื่นมีก็มีด้วยมีอยู่หลายวัดมีอยู่หลายที่พุทธสถานอย่างเงี้ยมี En fait donc le temple ici a déjà essaimé donc d'abord donc il y a à Bangkok il y a dans plusieurs villes de Thaïlande donc c'est déjà ça s'est déjà élargi ouais. เพียงแต่ในเมืองไทยหรือต่างประเทศด้วยหรือเปล่าครับยังไม่ถึงต่างประเทศในเมืองไทยก็ยังยากเพราะว่ากว่าจะสร้างหรือว่ากว่าจะให้มีพุทธสถานให้มีวัดของแต่ละแห่งนี่จะต้องประกอบไปด้วยความจริงจังไปทำเล่นๆมันไม่ดีครับ Il dit non uniquement au niveau de la Thaïlande et c'est déjà suffisamment difficile parce que ça demande quand même une formation très longue et sérieuse เรายังไม่ใหญ่เราทำมีอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่ไม่กี่แห่งในเมืองไทยเนี่ยเพราะว่าเราอโศกนี่เพิ่งเกิดมาได้20ปี Donc le temple ici existe depuis 20 ans et donc c'est un temps relativement court pour essaimer beaucoup mais il y a plusieurs endroits déjà อันนี้จะเป็นวัดอย่างนี้ก็เกิดจากหมู่กลุ่มชาวอโศกที่อยู่รวมกันจนกระทั่งอยากจะได้วัดอยากจะได้มีสมณะมีพระไปอยู่เป็นทำกิจวัตรทำอะไรขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยก็ต้องค่อยๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ Parce qu'il dit il faut se rendre compte que donc avant de pouvoir être bonze donc il faut il a dit au moins 2 ans et donc c'est pas un bonze donc qui est ordonné que pendant 2 ans donc il peut continuer quelque chose il faut une expérience assez longueต้องมีองค์ประกอบที่พร้อมที่จะเป็นไปได้ถึงจะตั้งวัดขึ้นให้แต่ละชุมชนแต่ละกลุ่ม Faire une fondation demande une infrastructure et beaucoup de réflexion. ตอนนี้ในเมืองไทยมีอยู่5แห่งเท่านั้นเองที่ไหนบ้างครับที่นี่ที่กรุงเทพที่ศรีสะเกษที่นครสวรรค์ที่นครโคราช En fait, il y a 5 implantations, dont 3 dans le nord-est et une à Bangkok, plus celle ici. นอกนั้นก็รวมกลุ่มกันอยู่เตรียมกันอยู่อีกหลายแห่งแต่ก็ยังไม่ได้ตั้งหรือว่าไม่ได้ยกฐานะขึ้นเป็นวัด
มีที่เชียงใหม่ที่ตรังที่อุบลก็กำลังเตรียมกันอยู่ Mais ça ne veut pas dire que donc il n'y a pas de disciples qui sont ailleurs. Donc il y a des disciples de ce groupe-là, donc qui sont présents dans différentes villes. Oh, แล้วก็อยากจะทราบว่าแล้วก็ถ้าสมมติถ้าเกิดวัดใหม่มีพระอาจารย์ของวัดใหม่ท่านเป็นพระอาจารย์ของแต่ละวัดหรือหมายความว่ามีหัวหน้าของแต่ละวัดเลยมีผู้ดูแลมีเขาเรียกว่าเป็นสมภารเป็นเจ้าอาวาสเจ้าอาวาส En fait, lui c'est le maître, mais dans chaque temple, donc il y a un responsable. เจ้าอาวาสของเราไม่ได้แต่งตั้งเหมือนกับอย่างทางโน้นเจ้าอาวาสของเราเนี่ยจะมารวมกันแต่ละปีนี่จะแต่งตั้งเจ้าอาวาสไปแต่ละแห่งแต่ละปีไม่ตายตัวว่าจะต้องเป็นเจ้าอาวาสไปตลอดไม่หรือไปนานไม่ปีหนึ่งจะต้องเอามาเข้าที่ประชุมถ้าปีนี้ไม่เหมาะองค์นี้ก็ต้องเปลี่ยนองค์อื่นอะไรอย่างนี้ En fait, et chaque année, donc l'abbé donc est rechoisi. Donc ça peut être le même, mais donc ça peut passer à un autre. Ouais. Non, pas le maître, mais ต้องเลือกเจ้าอาวาส l'abbé. ทุกปีก็อาจจะซ้ำก็ได้นะเจ้าอาวาสอาจจะอยู่เป็นเจ้าอาวาสซ้ำที่เก่าไป 2-3 ปี 4 ปีอะไรก็ได้แต่ก็ต้องเลือกทุกปีต้องมาพิจารณากันทุกปี Mais l'abbé donc peut rester. Peut-être qu'il va être réélu, mais pas nécessairement. En fait, il dit ça, c'est le détail de l'administration de groupe. ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดมีงานศพหรือว่างานทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ยไม่ทราบว่าพระนี่จะต้องไปสวดหรือว่าไปทำไปเพื่อเป็นสิริมงคลอะไรยังไงเหมือนกับวัดทั่วไปหรือเปล่าไปแต่ไม่เหมือนกับวัดทั่วไปเพราะหนึ่งไปแล้วไม่ไปเอาเงินจะนิมนต์ไปก็ไปให้อย่างเก่งก็ไปฉันอาหารให้ที่นั่นจะประเคนอาหารเลี้ยงอาหารแต่ไม่ไปเอาเงินเอาทองเขาก็ไปเทศไปบรรยายไปบอกความดีไปบอกความรู้ไปบอกอะไรตามฐานะที่เป็นพระเป็นผู้ที่ได้ปฏิบัติมีชีวิตมาว่าชีวิตอย่างนี้เป็นสุขชีวิตนี้ดีมันดียังไงก็บอกเขานั่นคือความหมายคือเนื้อหาที่เราจะไปให้แต่จะไปรดน้ำมนต์ไปเป่าอะไรที่นี่ที่ว่าแตกต่างกับพระที่อื่นอย่างมากอีกอย่างนึงก็คือพระที่นี่ไม่รดน้ำมนต์ไม่ทำน้ำมนต์รดไม่ทำพระเครื่องขายไม่ทำอะไรขายที่นี่ไม่มีอย่างนี้เป็นต้น Alors donc elle a demandé la différence dans les interventions donc des bonzes dans la société. Par exemple, est-ce que les bonzes donc bénissent des mariages, viennent donc prier à l'occasion de mort, bénir des nouvelles maisons, etc. Alors ils disent qui est première chose, il n'y a pas de vente de statues de Bouddha et de choses comme ça ou d'amulettes. Et il n'y a jamais de, disons, aspersion d'eau bénite, des choses comme ça. Non. Ce qu'il y a, c'est que les bonzes participent, viennent prier pour les gens, donc, et au maximum, donc, par exemple, le reste pour le repas de midi, donc pour un repas au milieu de la journée. Donc là, les gens peuvent les inviter. Mais jamais ils n'acceptent d'argent. งานศพก็ง่ายที่นี่เผากันที่นี่งานศพไม่เอาไว้นานจะไปบรรยายธรรมะหรือไปสวดก็ไม่ได้สวดเหมือนอย่างเขาสวดกันเฉยๆแล้วไม่รู้เรื่องที่นี่ต้องสวดให้รู้เรื่องสวดไม่รู้เรื่องเสียเวลาเราไม่ทำ Et la prière des bonzes donc n'est pas exactement la même que dans le bouddhisme officiel puisque eux ne prient pas en pali ou donc des prières que les gens ne comprennent pas. Pour eux, la prière, c'est souvent en même temps un enseignement. Donc, c'est en taille, c'est pour les gens. ท่านนั้นคิดว่าผมจะขอบคุณมากครับอาจารย์ที่จะมาฟังพวกเราแล้วก็ตอบคำถามเพราะว่าคิดว่าพวกนักศึกษาเขาก็สนใจมาก
ขอบคุณมากมาก อาหารก็มาถึงแล้วไม่ใช่เหรอไม่เป็นไรคิด ได้เว ว่า ลาพอดี เราจะเดินไปดูแล้วก็จะกลับมาทาน อ้าวไม่ประเคนอาหารเดี๋ยวเราเอามาก็ไม่ประเคนก็ได้ไม่เป็นไรนั่นเดี๋ยวเขาเอามาไม่ต้องก็ได้ไม่ประเคนก็ได้สั่งมาเดี๋ยวเขาก็ประเคนให้ก็ได้เขาก็เอามาให้อะก็ไปสั่งอาหารมาจากโน่นจะเอามาทำบุญก็ไม่เป็นไรสั่งอาหารมาทำบุญไม่ประเคนก็ไม่เป็นไรท่านนี้ประเคนให้ได้เหมือนกันหรือจะประเคนบ้างก็ได้ไม่เป็นไรจะเอาเวลานี้ไม่ประเคนก็เอาเวลาไปเดินดูก็ได้เพราะว่านี่4 โมงจะครึ่งแล้วงั้นตกลงก็ตอนนี้ก็ประเคนอาหารกันแล้วกัน